ดีเอฟซีกันนะครับแบบทริปนี้เราก็มาอยู่กันที่ตอนนี้หน้าหาดโรงแรมเพอร์เซลนะวันนี้ก็จะไปเล่นแบบจิกนะครับที่หมายลักแก๊สของผมนะครับหรือว่าหมายสะพานเล่นะครับนี่ก็หลังมรสุมนะครับแต่ว่าคลื่นก็ชายฝั่งก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าด้านนอกไม่มีนะครับชายฝั่งนี่จะแรงหน่อยนะไปครับเดี๋ยวประชุมบนนานกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรือลงก่อนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเข้าหมายกันเลยครับตอนออกจากฝั่งนะมันจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าคลื่นมันแรงครับชายฝั่งคลื่นลูกใหญ่นี่ออกมาได้ก็ไม่มีอะไรครับไม่ครับไปเดี๋ยวเข้าหมายใช้เบ็ดเบอร์ 1ครับของต้นน้ำแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับในตัวเบ็ดนะของต้นน้ำทั้งหมดทั้งตัวลิฟเบ็ดแล้วก็สายผูกแล้วก็คู่นะครับนี่ก็เป็นสายวิธี1นะครับแล้วก็ฟลูโรคาร์บอน30 ปอนด์นะครับของต้นน้ำสายก็สาย PE 1ของอาราชินะครับโลแพ็กนะครับของต้นน้ำตัวนี้ขนาด10 กรัมนะลอง10 กรัมดูก่อนนะเดี๋ยวลองดูหมายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะลองใส่10 กรัมไปก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็ระดับน้ำประมาณ7 ถึง 20 เมตรนะครับประมาณนั้นนะแล้วแต่จุดนะเซ็ตเบรกเซ็ตอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปออกเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าหมายกันก่อน
หือโอ้ยมุดกับเหยื่อสโลแฮกนะครับขนาด15 กรัมหมายสะพานล้างนะครับตอหม้อสะพานล้างตัวเล็ก1 ตัวเต็มปากครับกับเบ็ด TGS 03นะครับตัวนี้ก็เบ็ดเบอร์ 1นะครับจ็อกลีด30 ปอนด์ต้นน้ำนะครับแล้วก็ PE 1อาราชิต้นน้ำนะครับดูครับตัวสวยครับเต็มปากเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะครับตัวเล็กไปนะปล่อยคมมากครับเบ็ด TGS 03นะครับโอเคครับเดี๋ยวปล่อยนะครับโอ้เดี๋ยวต้องไปปล่อยตัวหม้อเดี๋ยวเข้าตัวหม้อไว้ได้ตรงไหนก็ปล่อยตรงนั้นนะมีแรงกระชากมีนิ่งร้อยครับปล่อยนะโอเคไปครับจะให้ไปสะพานเจียนต่อนะน้ำขุ่นน่าจะหาตัวยากนิดนึงนะตอนนี้เราก็มาถึงฟานเจียนแล้วนะครับเดี๋ยวลองเคาะมันโคจิกบริเวณทุ่นด้านหน้านี้ก่อนนะแล้วก็ค่อยเข้าไปเคาะตามตอหม้อสะพานนะตรงนี้น้ำก็ประมาณ7 เมตรน่าจะไม่ถึงนะตรงนี้น่าจะประมาณ3น้ำเป็นแนวเลยนะขอบคุณเลยนะหน้าน้ำไม่มีลูกปลานะครับหน้าน้ำนะลูกปลาไม่มีเลยนะลูกปลา
โดนแล้วครับเอาเกี่ยวครับโอ้โหร้อนครับร้อนมีร้อนบ้างก็ดีนะดีกว่าเงียบมีลูกปลาเยอะครับด้านนอกรอดูเข้าใต้ควานปลาเยอะมากครับปลาข้างเดียวนั้นเลยนะคือตัวทั้งโอ้โหคาถาเลยครับเมื่อกี้กัดไม่เต็มปากนะโอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนแล้วครับโอ้โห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 โดนแล้วครับโอ้โหเหยื่อสโลแฮกนะครับเบสซีเจ03โอ้โหมงแน่นอนครับสวยครับสวยครับสวยกับตัวเลขครับโอ้ยเป็นอะไรจริงนะเพื่อนตื่นโอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับถึงปลาครับกับเหยื่อลุ้นโอ้โหว่าแล้วเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บน้ำหนักได้แอคชั่นได้ปุ๊บมันต้องโดนกระมงใส่สวยๆนะครับเหยื่อสโลแฮกนะครับขนาด15 กรัมเบ็ด PGS 03 เบอร์ 1นะครับแล้วก็สายช็อกดีด30 ปอนด์นะครับของต้นน้ำสายที่อาราชิ P1 เด็ดครับนี่ครับเดี๋ยวหางต่อเป็นฟูไหมครับเมื่อกี้เข้าไม้ใหม่ไปครับเข้าไม้กันใหม่ลำบากกับเป็นโลนนะดีครับว่ากันไหมยิ่งนะ
ติดกับติดกับเอาเข้าโชว์ครับโอ้ยได้ครับเรียบร้อยขาดโอ้โหเสียงจริงนะโสดนี้นะขาดตรงไหนโอ้โหขาดหัวเบ็ดเลยไม่มีที่ถูกนะหากล้องเลยครับนี่จะกินข้างในเลยนะถึงตัวครับงานตัวให้นะตัวนี้ก็15 กรัมนะต้องดูว่าน้ำแรงนะเดี๋ยวต้องใส่5 กรัมJTS 03เบอร์ 1นะปากครับสวยครับตอบเข้ามาชาร์จประมาณกลางน้ำหน้านี้นะครับเหยื่อสละนะครับตัวนี้โอ้โหนี่หายหมดเลยเรียบร้อยยังไม่วนอยู่แถวนี้เลยกระปูใหญ่มากเมื่อกี้ขึ้นมาดูแล้วครับอยู่ข้างหลังครับโอ้โหไม่เสียงครับ
เครื่องตามเต็มหมดเลยดูให้จัดเด็ดอีกแล้วโดนนี้แล้วครับโดนแล้วครับใกล้โชว์เลยครับตัวนี้มีไซส์ก็มีไซส์โอ้เรียบร้อยครับสโลแฮกนะครับตัวนี้ขนาด10 กรัมครับนี่ครับมากันหนึ่งเป็นปากหน้าดีเท่านี้นะครับที่ว่าเราจะเจอไม่เจอมันแค่นั้นนะมันได้เจอไปแล้วก็หาต่อโอ้ยเป็นผมนะเจอตัวแล้วนี้หลายตัวมากครับจริงหายไปแล้วหาไม่เจอที่โอ้โหไม่โดนนะครับขึ้นมาสับแล้วก็เจอไม่โดนไม่เห็นครับเดี๋ยวก็อยู่นิ่งๆเลยตัวแล้วครับมุมด้วยครับโดนเร็วสโลว์เฮดนะครับตัวนี้15 กรัม
เป็นอีก1ตัวนะครับโยนเมื่อกี้พอดีแบตเตอรี่มันจะหมดนะครับเป็นแบตโอ้ได้มาตรงสะพานล้างนะครับอีกฝั่งนี่ครับกับเหยื่อสโลแฮกนะครับตัวนี้7 ลำนะครับเก่าตัวนี้ปล่อยครับมันเล็กไปครับมันกัดเอามิดเลยนะครับโอ้กัดลึกมากให้บาดเจ็บน้อยที่สุดนะครับโอ้เดี๋ยวเราไปปล่อยใกล้ๆตอหม้อนิดหนึ่งนะครับเพื่อมันจะได้เฝ้าตอหม้อไว้ตอนโตแล้วค่อยมาเอาผลสรุปวันนี้นะครับก็กระมง18 ตัวนะครับแล้วก็เก๋า1 ตัวนะครับยิงครับกับเหยื่อต้นน้ำนะครับแล้วก็สายอุปกรณ์ต้นน้ำนะเด็ดจริงๆวันนี้หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับตัวนี้ก็จัดมาซะเต็มแหนบนะครับล้นลังกันไปเลยโอเคครับแล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกการติดตามครับ